Ruger SR 1911 Competition Duck Canic ขนาด 9 มม. ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นปืนแข่งขันนะครับ Duck Canic ร่วมกับ Ruger ในการพัฒนาปืน 1911 สำหรับแข่งขันซึ่งกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในนามของ Classic Division ใน IPSC หรือ ESP ใน IDPA โดยกฎกติกาการแข่งขันไม่ทำให้ปืนลูกไม่ดกอย่าง 1911 เสียเปรียบปืนลูกดกแบบ 2 แถวแต่อย่างใดปืนกระบอกนี้แต่งและฟิตติ้งจาก Ruger Custom Shop โครงและสไลด์เป็นสเตนเลสปัดเงาตัดสีดำแบบทูโทนสไลด์มีร่องจับกันลื่นลายหัวลูกศรทั้งด้านหน้าและด้านหลังลำกล้องบางมีบูชปากลำกล้องแบบ 1911 ดั้งเดิมคราวปากลำกล้องมาแบบ Target และใช้เกลียวลำกล้อง 1/16 Slow Twist เพิ่มความแม่นยำโดยเฉพาะกับกระสุนหัวเบาอย่างกระสุนแข่งขันรวมถึงปัดเงามาทั้งลำเพื่อให้กลไกการทำงานลื่นที่สุดขึ้นชื่อว่าเป็นปืนของ Duck Canic ก็ต้องเป็นนกทรง Duck Canic นะครับมาพร้อมชุดเสียแข่งขันชั่งน้ำหนักไกได้ 4 ปอนด์พอดิบพอดีคมๆชุดลั่นไกแข่งปรับจูนมาเรียบร้อยแล้วไกตรงนี่ก็สไตล์ของ Duck Canic เขาเลยนะครับไกตรงมี Trigger Stop ปรับระยะมาให้แล้วนะครับปุ่มปลดแม็กสูงด้านและหลังด้ามมีเช็คเกอร์กันลื่นละเอียดขนาด 25 เส้นต่อตารางนิ้วหลังอ่อนสันหนาไม่ว่าจะกริปปืนเร็วๆกริปช้าๆกริปต่ำกริปสูงหรือกริปไม่โดนหลังอ่อนก็จะทำงานทุกครั้งเมื่อกำปืนนะครับซึ่งอาการกริปไม่โดนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในการแข่งขันนะครับยิ่งรีบก็ยิ่งลนก็ยิ่งไม่โดนเสริมบอร์ดแมกกาซีนของ Techwell และประกับด้าม G10 ตรงกลางมีโลโก้ของ Ruger โดยให้ Hawk เป็นผู้ผลิตให้บอร์แมกกาซีนขนาดใหญ่ของ Techwell ผลิตจากอลูมิเนียมชุบอะโนไดซ์สีดำช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแมกกาซีนที่เป็นทรงแบนๆใส่รูด้ามเล็กๆแคบๆของปืน 1911 ได้ง่ายขึ้นเยอะซึ่งการเปลี่ยนแมกกาซีนได้อย่างรวดเร็วถือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการแข่งขันใต้โครงไกปาดเว้าสูงให้สามารถกริปปืนได้สูงเข้าใกล้แนวลำกล้องยิ่งกริปปืนได้สูงก็ยิ่งทำให้คุมปืนได้ดีและสู้แรงรีคอยล์ได้ง่ายขึ้นทำให้กริปปืนได้ถนัดทั้งมือเดียวและ2 มือนะครับปืน Ruger SR 1911 Competition บรรจุมาในกล่องพลาสติกแข็งสีดำบุฟองน้ำในซองแดงๆนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานเหรียญ Challenge สติ๊กเกอร์ใบรับรองผ้าเช็ดปืนนะครับมีป้ายข้อควรระวังคือทางโรงงานระบุมาว่าปืนปรับแต่งไกลมาเรียบร้อยแล้วการปรับแต่งโดยไม่เหมาะสมก็จะทำให้ปืนทำงานได้ไม่สมบูรณ์อีกใบหนึ่งก็จะแจ้งว่าแม้ว่าผลิตจากเหล็กสเตนเลสแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นสนิมก็มีโอกาสเป็นสนิมได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรทำความสะอาดตามปกติของแถมอื่นๆก็จะมีกุญแจล็อกปืนแท่งสำหรับวางโชว์ปืนไขควงสำหรับไขศูนย์หลังแท่งไฟเบอร์ออปติกสำรองสีแดงกับสีเขียวอย่างละ1 เส้นประแจขันบูชแล้วก็เซฟตี้ปลั๊กให้แมกกาซีนจุ10 นัดมา2 อันนะครับแล้วก็ตัวปืนครับแมกกาซีนที่แถมมากับปืนประทับตาโลโก้ของ Ruger แต่คาดว่าน่าจะให้ทาง Metal Form ซึ่งเป็นผู้ผลิตแมกกาซีนผลิตให้ลองเทียบกับแมกกาซีน Metal Form ทางด้านขวาดูนะครับเหมือนกันทุกส่วนส้นแมกกาซีนก็ร่องและรูเหมือนกันซึ่งแมกกาซีนของ Metal Form เนี่ยถือว่าเป็นแมกกาซีนที่นักกีฬายิงปืนระดับโลกเลือกใช้เพราะมีความเสถียรแล้วก็มีห้องแมกกาซีนยาวที่สุดในบรรดาแมกกาซีนแถวเดียวด้วยกันทำให้การบรรจุกระสุนก็ง่ายและการเปลี่ยนแมกกาซีนก็ง่ายนะครับส่วนอันนี้เทียบให้ดูกับความยาวของแมกกาซีน Wilson Combat อันบนนะครับเห็นไหมครับว่าของ Metal Form จะยาวกว่ากันนิดหนึ่งทำไมความยาวของห้องแมกกาซีนถึงมีผลน่ะเหรอครับเพราะเนื่องจากแมกกาซีนของ 1911 เป็นแบบแถวเดี่ยวทำให้มีพื้นที่จำกัดกระสุนมันจะซ้อนกันลงมาตรงๆในแมกกาซีนเลยยิ่งบรรจุกระสุนเข้าไปเยอะก็ยิ่งแน่นโดยเฉพาะนัดท้ายๆนะครับการบรรจุแมกกาซีนที่มีกระสุนแน่นๆเข้าตัวปืนก็ต้องออกแรงเยอะในการกดแมกกาซีนให้เข้าล็อกกับตัวปืนทำให้แมกกาซีนที่มีห้องแมกกาซีนยาวกว่าจะบรรจุแมกกาซีนเข้าได้ง่ายกว่านั่นเองครับปืนที่จะลงแข่งใน Classic Division ได้ต้องมีความกว้างของบ่อแมกกาซีนไม่เกิน35 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความยาวจากคางปืนจนถึงสลักคันค้างสไลด์ต้องยาวไม่เกิน75 มิลลิเมตรปืนพร้อมแมกกาซีนต้องลงกล่องมาตรฐาน Standard IPSC Box ขนาด 225x150x45 มิลลิเมตรได้นะครับในส่วนของ IDPA ESP ก็จะต้องลงกล่องของ ESP เช่นกันนะครับซึ่งกล่อง ESP จะมีขนาด8เศษ3/4x6x1เศษ5/8 นิ้วครับสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆก็ถือว่าถูกต้องและอยู่ภายใต้กติกาของทั้ง IDPA และ IPSC ทั้งหมดนะครับเ
รียกได้ว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ผลิตและปรับแต่งมาสำหรับใช้ในการแข่งขันยิงปืนโดยเฉพาะซื้อปืนไปก็แทบจะลงแข่งได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องหาอุปกรณ์อะไรมาแต่งเพิ่มเติมนอกจากหาซื้อแมกกาซีนเพิ่มเท่านั้นนะครับราคาเมืองนอกแม้จะตึงไปสักนิดแต่ลองเทียบราคากับที่ทางห้างปืนโยธินตั้งขายแล้วเรียกได้ว่าชุดนี้คุ้มจริงๆสัมผัสปืน Ruger SR 1911 Dark Kenic Competition 9 มม. ได้ที่ห้างปืนโยธินขอขอบคุณกระสุนปืน Bullet Master สนามยิงปืนลาดพร้าว63และสนามยิงปืนราชนาวีบางนาอ่านบททดสอบอย่างละเอียดได้ที่นิตยสารอาวุธปืน559 พฤษภาคม 2564 ครับ